เรื่องผีเรื่องผีเฉยๆเหรอเอาใหม่ความแตกต่างเรื่องผีระหว่างไทยญี่ปุ่นคิดว่าน่าจะเสียงมันจะตามดีกว่าไหมความแตกต่างก็มันเป็นวิสเปอร์มันจะกำลังจีบสาวเนี่ยนะความแตกต่างเรื่องผีระหว่างอเมริกาไทยญี่ปุ่นลูกโทษไม่ได้กดวะกดเนี่ยก่อนแรกใช่ยินดีกับเรียวตะซันมากอะไรหรอครับสุดยอด MVP จริงๆครับๆกำลังผมได้ MVP แล้วใช่ได้ MVP ของ MVP อะไรเกี่ยวกับอะไร Most Valuable Player ผมไม่ได้ถามว่า MVP คืออะไร MVP เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการ Editor Finalize everything エディトはいありがとうございまเมื่อすคืนนอนกี่ชั่วโมงนะมันนิดเดียวไม่น้อยเกี่ยวไม่น้อยไม่เยอะประมาณ90 ชั่วโมง90 ชั่วโมง3 วันเลยเหรอ3 วันภายในเมื่อคืนใช่ภายในเมื่อคืนก็คือแสดงว่าเมื่อคืนเรียวตะซันเข้าไปในอีก dimension หนึ่งใช่เพื่ออยู่กับโดเรมอนเพิ่งกลับมาเพื่อที่จะนอน3 วันเพิ่งกลับมาจากอนาคตใช่ไหมไม่ได้มาจากอนาคตมาจากโดเรมอนก็มาจากอีกโดเรมอนมาจากอนาคตเหรอไม่รู้หรอไม่รู้เรื่องนี้อธิบายให้หน่อยมาจาก22世紀22世紀22 century แล้วโดเรมอนมี能力พลังพิเศษที่ถ้าเปิดลิ้นชักแล้วเข้าไปปุ๊บมันจะไปไทม์มาชินได้ว้าวใช่ไม่รู้เรื่องโดเรมอนไม่รู้เรื่องที่อเมริกาไม่ค่อยคิดโดเรมอนหรอมีฮิตโดเรมอนแต่ว่าเฟกนิฮอนจินเดสไม่ใช่ก็คือนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องวิญญาณเพราะว่าเราเพิ่งถูกชวนงานหนังผีบอกว่าเราแบบไปเดินพรมแดงแล้วก็ขอบคุณมากครับแฟนคลับทุกคนที่ไปเจอเราในงานนั้นด้วยขอบคุณมากครับสุดยอดอะไรกันสมัสเฮ้ยเราเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆได้ยินแน่นอนนะมันเคยขนาดนี้ได้ยินแน่นอนนะอะไรมันเริ่มสนใจว่าทีละประเทศไม่เหมือนกันนี่ว่าใช่มันจะยังไงบ้างแต่ละประเทศที่เราเป็นตัวแทนให้มีความเชื่อยังไงกันบ้างอันดับแรกเลยของญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นมักจะเชื่อในเรื่องผีหรือเปล่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าคนญี่ปุ่นแทบจะไม่มีศาสนาแต่ว่าคนญี่ปุ่นเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีพระเจ้าด้วยสำหรับรีโมทก็มีผีรีโมทก็มีพระเจ้าก็เรียกว่ายาโอโยโรตุโนะคันแต่ว่าแค่อยู่ในหนังสือเฉยๆความจริงไม่ค่อยเชื่อแค่ชีวิตของตัวเองว้าวใช่มันจะเป็นเรียลลิสติกมากสำหรับผมก็ไม่ได้เชื่อนะจนถึงมาที่นี่สำหรับไทยเป็นไงคนไทยเชื่อใช่มักจะเชื่อทั้งวิญญาณทั้งผีทั้งเจ้าที่คิดว่าใช่ก็ศาสนาไงศาสนาก็ไม่ค่อยเชื่อศาสนาเท่าไหร่แต่เชื่อในเรื่องวิญญาณน่าสนใจเพราะว่ามันจะพ่อแม่เชื่อใช่ไหมศาสนาคนรอบๆที่คนไทยมันเชื่อศาสนาคนที่เชื่อศาสนาเยอะก็เลยเล่าเรื่องผีก็เยอะแยะมันรอบๆได้ยินเรื่องผีเยอะตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนนี้มันก็เลยคนไทยส่วนใหญ่เชื่อพ่อไม่ค่อยพูดเรื่องจริงเนาะคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดมาและอเมริกาเป็นยังไงบ้างที่อเมริกา 50-50 ก็คือจะมีบางคนที่แบบว่าเชื่อมากในเรื่องแล้วก็เคยได้ยินเพื่อนที่อเมริกาบอกว่าเฮ้ยมีแต่ว่ามีประสบการณ์ด้วยแต่ว่าแบบคนอเมริกันจะเป็นแบบว่าถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่ค่อยเชื่อกลับมาคุยว่ามีผีอะไรบ้างในแต่ละประเทศในวัฒนธรรมหรือว่าในเรื่องราวของญี่ปุ่นจะมีผีอะไรบ้างญี่ปุ่นมันจะมี2ประเภทเนาะก็คือยูเระกับโยไคไม่ค่อยมีในชีวิตจริงมีในการ์ตูนหนังสืออย่างเดียวแต่ยูเระบางคนบอกว่าฉันเห็นยูเระนะหน้าตายูเระเป็นยังไงนะเทมเพลตยูเระก็คือผมยาว
ใส่ชุดกิโมโนสีขาว เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้ ลักษณะแบบยูเรตที่มีแบบ ผมยาว ผมยาวๆชุดสีขาว มีในแบบทุกประเทศมีแบบผีแบบเนี้ยที่อเมริกาก็เห็นในมีเดียแบบนี้ด้วย อ๋อเหรอ ใช่ โยไคมีไหมครับ เมื่อเป็นมอนสเตอร์ สมมุติญี่ปุ่นผีล่ม มันจะเป็นข้างบนเป็นล่ม แล้วก็มีตาเดียว แล้วก็ลิงยาว โอ้ แล้วก็เป็นขาอันเดียวคาราคาซาโอบาเกะ โอ้อันนี้ดูน่ารักนะ เคยทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับมอนสเตอร์จำได้แค่คาปะ คัปปะ เฟมัสเนาะ ที่เป็นเต่าใช่ปะ ไม่ใช่เต่า เต่า คัปปะก็คือคัปปะ โอเค ไม่ใช่เต่าด้วย มันแค่คัปปะ ที่แบบว่าเขาจะกิน อืม แบบกินคนที่แบบว่า ใช่ ดึงไหนน้ำของโปรดเขาก็คือแตงกวานะงั้นฆ่าก่อนทำไม ของไทย ไทย มีเยอะแยะ กระสือ หน้าตากระสือเป็นยังไง วอยได้ต้องติดกับไส้และเครื่องในผู้หญิงที่แบบฝึกคาถาอาคมหรือว่าทำอะไรผิดเลยต้องกลายมาเป็นรูปร่างของกระสือ ผมน่าสนใจที่ว่าเขามีพาร์ทเนอร์ด้วยบาร์ดี้ จริงเหรอ ใช่เนี่ย ที่เราแต่งตัวเป็นใน ฮิเดกิเต็มตัวเป็นอันนั้นอ่ะ ใช่ อันนั้นกระหังไม่ใช่เหรอ ก็หัน อ๋อ เป็น อันนั้นคือพาร์ทเนอร์ พาร์ทเนอร์ชิพใช่ แล้วลูกออกมาจะเป็นอะไรกระสือเหรอใช่ไหม อาจจะไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์แบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะ ก็เหรอ แค่บอกว่าไปด้วยกัน ทำงานด้วยกัน ไปเข้าออฟฟิศด้วยกัน ใช่ ใช่หรือเปล่า โอเค ให้ แล้วก็มีอีกที่แบบว่า เปรต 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 ที่ดังๆสูง เปรตคือคนที่น่าจะตีพ่อแม่ตอนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ชอบโกหกปากมันจะแบบเป็นรูกินอะไรไม่ค่อยได้ ทรมานเนอะ ทรมาน ยาวไปก็เลยกินอะไรไม่ได้ ปากมันเล็กเป็นแบบรูเข็ม โอ้ ใช่ แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นบากิโมโนะเหมือนเป็นมอนสเตอร์สัตว์ประหลาดนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดของไทย แต่มันเรียกว่าผีนะผีเปรต ในแต่ละประเทศของอเมริกาด้วย ก็คือจะมีต้องแยกเป็นวิญญาณที่เป็นคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็เหมือนโซลวิญญาณของเขายังไม่ยอมที่จะไปต่อยังไม่ยอมที่จะออกจากโลกนี้ วิญญาณของเขาก็เลยอยู่กับที่ นี่คือ เหมือนเป็นโกสเขาเรียกว่าโกส โกส แต่ว่าในอเมริกาก็มีดีมอนที่เป็นสัตว์ประหลาดหรือเป็นอะไรที่มาจากนรก เพราะว่าที่อเมริกามักจะคนคริสเตียนเยอะ ก็เลยอะไรที่เกี่ยวกับวิญญาณสปิริตที่เป็นเกี่ยวกับดีมอนมักจะเป็นคอนทราสต์ระหว่างสิ่งที่เป็นเฮเ e นกับสิ่งที่เป็นเฮลแล้วก็มีในมีเดียก็คือมีเยอะมากเกี่ยวกับดีมอนที่มาจากนรกหรือว่าเอามาฝังกับคนหนึ่งเช่นเรื่อง The Exorcist อ๋อใช่มีเยอะที่เป็นบอกว่าดีมันแบบวิญญาณของดีมันเข้ามาในคน แล้วก็อาจจะทำให้ร่างของคนนั้นเปลี่ยนไปก็ได้ หรือว่าเป็นแค่ดีมันที่มาจากนรกขึ้นมาในโลกของเราเฉยๆเพื่อทำภารกิจอะไรสักอย่างก็มีด้วยเหมือนกันแต่ว่าของอเมริกาก็มีที่เป็นแค่คนที่แบบว่าตายแล้วก็ยังอยู่แล้วก็เป็นวิญญาณที่ดีที่แบบว่าคอยดูแลคนที่ยังอยู่เพราะว่ารักเขาอะไรเงี้ยเช่นเรื่อง Ghost Patrick Swayze ถ้าจำไม่ผิดที่แบบว่าเขาแค่ตายแล้วก็เป้าหมายของเขาก็คืออยากจะปกป้องแฟนของเขา ดำมากๆเนาะ ใช่ดังมากใช่ก็จะมีแบบผีที่ดีหรือว่าคนที่ตายไปแล้วก็แขนก็จะเป็นแบบลักษณะแบบ haunted house ที่บอกว่าจะมีอะไรที่แย่มากที่เกิดขึ้นแบบว่าหลายคนแบบทั้งครอบครัวจะถูกฆ่าในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็พอมีแบบครอบครัวอีกอันมาแบบย้ายมาในบ้านหลังนั้นก็จะถูกทำร้ายอันนี้เป็นลักษณะ poltergeist ในบ้านที่บอกว่าเป็นวิญญาณที่ไม่ค่อยดี poltergeist บางทีก็แข็งแรงมากแบบสามารถตีคนได้สามารถแบบว่าทำร้ายคนได้หรือว่ามี poltergeist ที่บอกว่า annoying น่ากลัวแต่อาจจะไม่ได้ทำร้ายเท่าอาจจะทำให้แบบว่าของตกโดยที่มันไม่ได้บ่อยดูคลิปบ่อยเรื่อง poltergeist ที่น่าจะดังที่สุดของอเมริกาParanormal Activity Thank you Paranormal Activity ลุกไปดูภา
ภาค 2 ของ Paranormal Activity น่ากลัวมากครับ ได้ดูของญี่ปุ่นไหม เอ๊ะ มี Paranormal Activity มีเหรอ ของญี่ปุ่นเหรอ มี โอ้ยน่าสนใจ โอเค เดี๋ยวขอเปิดคลิป ไม่เอา เสร็จ แล้วร่างทรงอะที่อเมริกามีไหม ร่างทรง คนที่เชื่อมวิญญาณ อืม หรือว่าผี ที่อเมริกาก็เขาเรียกว่ามีเดียมหรือไม่ก็มักจะเป็นแบบว่า priest ที่จะสามารถคุย กับวิญญาณได้ กับวิญญาณได้ ไม่ใช่เข้าสิงวิญญาณเข้าสิง ได้ด้วย แล้วไงได้ด้วยอ๋อ ม ญี่ปุ่นก็มีเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เหมือนโดนมีมมันตลกนะเขาบอกว่าโอเคฉันจะเรียกโทคุกาวะเยสุนะ What แล้วแป๊บนึงฮันจูโทคุกาวะเยสุ จริงไหมเนี่ย ใช่มันทำแบบนี้ก็เยอะ เออ แล้วก็รายการชอบแกล้งเขาอ่ะไอ้ยคุณเป็นโทคุกาวะจริงเหรอครับโอ้ยอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่แต่สมัยผมชื่อไม่ใช่แบบนั้นนะทำไมชื่อแบบนั้นมันชื่อเปลี่ยนเรื่อยๆนะ ก็คือแต่ละคนเชื่อในผีอะไรบ้าง หรือว่าไม่เชื่อ เพราะอะไร ผมชอบศึกษาเกี่ยวกับสมองมนุษย์คือได้ยินเริ่มไหมปิดตานะ อืม ก็ทำให้ได้ยินเสียงน้ำเดือดอุ้ยหลอมมากน้ำนี่หลอมมาก1 2 3ลาดแขนลุกโดนที่น้ำร้อนนั่นมันจะบวมใช่ไหม อืม แต่จริงๆนะไม่ได้ลาดน้ำร้อน อืม น้ำเย็นทำให้จินตนาการว่าน้ำนี้มันร้อนมากๆนะแต่จริงๆน้ำเย็น แต่คนที่โดนน่ะมันจะบวม เพราะว่าถ้าสมอนเชื่อ100%สิ่งที่ไม่จริงก็สิ่งที่จริงกลายจะเป็นสิ่งที่จริงแล้ว ซึ่งผีก็เหมือนกัน ถ้ามนุษย์มันจะไว้ใจ100%เชื่อก็จะเห็นโดนเหมือนกัน ง่ายๆคือบิลีฟในความเชื่อ ใช่ก็ถ้าเชื่อก็เห็นผีได้ ซึ่งส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นไม่ได้เชื่อก็เลยไม่เห็น แต่พอผมมาที่ไทยแล้วได้ยินนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอพระคนไทยลอยคนหลายคนแล้วก็ไหว้อะไรก็เริ่มเชื่อแล้ว ตอนนี้อาจจะมีโอกาสที่เจอผีนะครับ เคยรู้สึก จริงๆตอนอยู่ญี่ปุ่นผมเคยนะตอนอยู่ญี่ปุ่นผมเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็นราคาถูกมาก แต่อยู่ในเมืองสุดๆโรปงกิปกติราคาประมาณเช่า 30,000 40,000อ่ะแต่ผมเช่าแค่5,000แต่ว่าห้องเล็กมากนะห้องเล็กมากห้องเล็กมากมันเป็นชาวารูมที่เป็นเล็กๆประตูก็เล็กๆวันหนึ่งผมนอนใช่ไหมนอนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนดึง แล้วก็มันดึงจะไหมผีจะไหมดึงอยู่ที่ก็รู้ตัวว่าผมอยู่หน้าชาวารูมแต่ผมดึงจริงๆนะหรือว่าผมขยับเองหรือเปล่าแล้วก็ชาวารูมเปิดไว้ก็วันอื่นเพื่อนมาห้องผมก็เล่นเกมอยู่ดีก็เปิดประตูชาวบ้านเลยอัตโนมัติหลายรอบมันน่ากลัว อันนั้นน่า เฮ้ย จะ นั่นน่ากลัวใช่ อั น่าน กลั นั้ วน น่าจะอันนั้นแล้วนะเราได้ไปถามคนเจ้าของ แต่ว่าไม่ได้จำแต่ว่ามันจะเป็นที่อพาร์ตเมนต์ผมคนญี่ปุ่นผมแค่คนเดียวใช่อื่นๆมีแต่คนต่างชาติแล้วก็คนที่อาจจะกำลังหนีจากทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ไปไหม น่าจะยังมีนะยังมี เป็นที่ดีมาก ยังมีนะใช่ก็ อยู่ที่นั่นเมื่อกี้ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แล้วมันชิวๆไงชิวๆสำหรับชิวๆก็แค่มันจะอ่ำแล้วก็เดินเฉย อันนี้อยู่ที่อพาร์ตเมนต์นั้นกี่ปีกี่เดือน ๆประมาณปีครึ่ง2 ปีนะครับปีครึ่ง2 ปีฮะใช่มีอีกเรื่องหนึงที่แปลกมากระเบียงเชื่อมกับห้องข้างๆมีกำแพงนิดนึง แต่ว่าข้างหน้ามีชนประมาณ5 เซนวันหนึ่งเขาใช้เครื่องซักผ้าแล้วก็น้ำเข้ามาระเบียงผมอ่ะ โอ้ อาจจะโทรของเขาไม่ก็ดี แล้วก็เขาใช้ยาซักผ้ามันกลิ่นแรงมาก โอ้ เพราะว่าน่าจะของประเทศอื่นอ่ะกลิ่นแรงมาก มันก็บอกเขานี่มันน้ำเข้ามาแล้วก็มันกลิ่นเหม็นมากนะครับเขาคนนั้นผมรู้ว่าของต่างชาติผมเลยพยายามพูดภาษาอังกฤษ Hey smell not good อะไรประมาณนั้นพยายามโอเค sorry ปุ๊บพูดนี้นำเข้าใหม่กรอบแต่ว่าหอมเขาแค่เข้าใจว่าอ๋อเขาไม่ชอบน้ำหอมนี้
มาก อันนี้ไม่ใช่เรื่อง อันนี้เป็นแค่ เฮ้ยตองผีหลอกอีกแล้วกูว่ามันแปลกๆตองผีหลอกอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมฟังตั้งใจมาก ตั้ ตั้ ง ง ใจมามใจาก กด้วยว่าโอ้ต้องมีอะไรเข้ามาในแบบน้ำมันจะหยุดหรือว่าจะเต็มห้องหรือว่าอยู่ดีๆน้ำเข้ามาโดยที่ไม่มีเขาไม่ได้ใช้หรือว่าต้องซื้อสันติ มีไหมฮะ มีไหมครับ ที่อยากจะบอกว่าประสบการณ์ของลูกค่อนข้างซิมิลากับเดลต้าก็คือที่อเมริกาไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้เลย โอ้ แต่ว่าแบบถ้าไม่เห็นกับตาไม่น่าจะมีอะไรเงี้ยตอนที่นิพนธ์ปล่อยไปต่างจังหวัดสักที่หนึ่งแล้วก็ลูกก็แบบไปมันเป็นร้านอาหารแบบข้างถนน ได้ตอนไปเขาเอราวัณใช่ไหม น้ำตกเอราวัณ ใช่แต่เป็นร้านอาหารแบบน่ารักมาก คือเป็นไก่ย่างที่แบบว่าอร่อยมากอร่อยมากแต่ลูกก็ไปที่ห้องน้ำ จะไปตรงไหนก่อนที่จะเล่าอ่ะเพราะไอเข้าก่อนมันตอนแรกคือไม่ได้สังเกตแต่คือก็เห็นรองเท้าแตะอ่ะมันอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วไอแล้วก็ไม่ได้สังเกตคิดว่าเรื่องโทรศัพท์ไปแต่สักพักก็แบบมีเสียงน้ำจะเป็นเยอะๆอ๋อเขาน่าจะล้างทำความสะอาดอะไรอย่างนี้เนาะสักพักออกไปปุ๊บอันนี้คือที่รู้สึกแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งรู้ที่เธอก็คือคนไทยจะมีความเชื่อว่าถ้าบอกว่าเราก้มแล้วก็มองรูนี้ ระหว่างขาม องรูเหรอก็รูของใคร ก็คือก้มลงแล้วก็มอง ระหว่างขาสามารถเห็นอะไรมากขึ้นเพราะว่าวิญญาณจะไม่ระวังตัว เพราะว่าเราก้มลงเห็นอะไรเห็นเท้าเราแบบคิดว่าเราเห็นเท้าแบบสีขาวแค่เท้าเดียวเข้าไปในห้องน้ำตอนที่กำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่เห็นเท้าสีขาวเข้าไปในห้องน้ำเราก็เลยจริงเหรอแบบนึกในใจแบบ what เห็นจริงๆเหรอเช็คแล้วเหรอว่าจะไม่มีการไม่ได้เช็คโอ้เช็คกับบ้าน ใช่ถ้าหลังจากยืนขึ้นมาแล้วก็แบบจริงเหรอแล้วก็คนไทยเขาจะเชื่อว่าถ้าเห็นอะไรห้ามพักห้ามตามไปไม่อย่างนั้นมันจะโดนถ้ามันเป็นเจ้าที่ที่ไม่ค่อยถูกกับคนวิสิเตอร์เท่าไหร่ก็ต้องห้ามไปยุ่งกับเขาเราแค่ต้องแบบว่าขออนุญาตมาใช้พื้นที่นะครับอะไรเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจคนไทยส่วนมากชอบเชื่อเจ้าที่มากกว่าที่รู้สึกนะมีทุกที่เนาะอันนั้นนะศาลเจ้าเล็กๆไม่ใช่ศาลเจ้าวัดเล็กๆศาลเจ้าวัดเล็กๆจริงๆที่นี่ก็มีต้องไหว้ก่อนที่จะเข้ามาถูกที่หมู่บ้านลูกก็มีตั้งใหญ่ๆพระพรหมที่จะสามารถเข้าไปแล้วก็ไหว้แล้วก็ให้ของตอนนี้มันกลายเป็นว่ารู้สึกไม่ดีถ้าไม่ทำใช่ตอนที่ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดไปกาญจนบุรีที่แบบว่าที่เป็นโหดด้วยนะพอเป็นที่ที่แบบว่าสงครามเก่าเนาะพอเข้าไปปุ๊บต้องไปไหว้ก่อนต้องไปไหว้เจ้าที่นั่นก่อนก็เลยขึ้นไปแล้วก็ไหว้แล้วก็ช่วงนั้นที่แบบว่าอยู่ในโรงแรมก็ไม่ได้เจออะไรมีไหมครับคุณฮิเดกิมีครับที่บ้าน บ้านผมเวลาจะขึ้นชั้น2มันจะเป็นบันไดขึ้นมาเนาะปุ๊บเสร็จปุ๊บข้างซ้ายจะเป็นห้องของพี่สาวถ้าตรงไปก็เป็นห้องผมถ้าขวาก็จะเป็นห้องพ่อแม่มังก็ทุกอย่างจะอยู่ในห้องพ่อกับแม่ก็เดี๋ยวเข้าไปหยิบเสร็จปุ๊บนี่นั่นออกมาจังหวะที่ออกมาห้องพี่สาวมันจะมีล็อกอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในซึ่งมันล็อกได้แค่จากข้างนอกใช่ไหมเหมือนจังหวะที่กำลังจะลงไปข้างล่างแกนเหมือนมันขยับแล้วขยับโอเคมันยังตั้งสติได้อยู่ปุ๊บมันเปิดแบบมันสุดเลยนะสุดเลยสุดแบบสุดเลยอ่ะแล้วจังหวะนั้นคือแบบมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเราแม่ก็เคยบอกว่ายิ่งกลัวเขาจะยิ่งมาหาเราก็ใช้ทฤษฎีนั้นโดยที่ไม่วิ่งลงไปข้างล่างใช่ไหมแต่ว่า
ตรงไปปุ๊บทำเป็นแบบไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรแต่คือข้างในคือแบบโอ้โหแบบ มันไปหมดแล้วอะเลี้ยวเข้าห้องตัวเองมาเปิดมิวสิกให้แรงที่สุดเพื่อให้แม่ขึ้นมาด่า ไม่ใช่พี่สาวมันจะแกล้งเนาะ ไม่มีพี่สาวไปอยู่หอแล้ว อ ไปอยู่หอ แล้วจังหวะนั้นก็มาปุ๊บเปิดมิวสิกดัง ก็ตามที่วางแผนเลยแม่ขึ้นมาเปิดทำไอ้ดังมาก จังหวะนั้นแบบกอดแม่เลยแบบแม่น่าจะรู้สึกอะไรอย่างแล้วก็ล่าสุดก็น่าจะตอนไปถ่ายหนังครับแล้วเรา ที่ไหนนะ ป ที่กาญจนบุรี กาญจนบุรี เหมือนกัน แล้วเราก็ถ่ายเรื่องเกี่ยวกับแบบสงครามใช่ไหม แล้วก็หลังจากที่ไปย้ายจากวันสุดท้ายไปที่หนึ่งอะซึ่งมันลึกมากอะมันไม่มีเซเว่นมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะจนกระทั่งมาก็คอทายมันตอน6 โมงเช้าประมาณตี 4 เดี๋ยวนะขออธิบายซีนให้ชัดเจนก่อน ว่าตอนนี้ บังกะโลที่อยู่อ่ะมันจะมี โอบังกะโลที่เป็นที่พักที่อยู่ ใช่แต่ว่าอันนี้คือมันอยู่ใกล้ๆแบบที่ก่อสร้างตอนเก่าๆ อ๋อ ที่มันมีนั่นใช่ไหมแล้วมันไม่ใช่บังกะโลมันก็คือรีสอร์ทนี่แหละแต่มันมี3 ชั้น โอเครีสอร์ท3 ชั้น ผมอยู่ชั้นล่างสุดโปรเดียวกับพี่เจมส์คนที่เป็นแอคเตอร์ของอังกฤษ ของผมคือเหมือนแบบเก้าอี้พลาสติกอะมันจะค่อยๆกึด เดี๋ยวขอตอนนี้อยู่นอนอยู่ใช่ น ปะ อนอยู่ตอนประมาณตี 4 แล้วก็นอนด้วยกับกี่คนไหม ไม่ นอนอยู่คนเดียว จะได้ห้องเดียว แล้วก็เก้าอี้อันนี้อยู่ในห้องของตัวเอง จากซ้ายไปขวา เฮ้ยโปรตาไกเนาะอันนี้ก็ไม่มีลมเนาะ ไม่มีลม ประมาณขยับกี่เมตรนะ ห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะตอนนั้นนะ ประมาณ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยก็เห็นว่าจากตรงกลางมันก็แบบไปถึงสุดแล้ว ไปจนสุด จังหวะนั้นคือแบบไม่อยู่แล้วผมพอแล้วก็กลัวครับ กลัวจนนอนไม่หลับก็ออกไป จริง อ ๆ อก นะ ไปห้องข้างล่างแล้วก็พี่เจมส์ก็ยืนอยู่โอ้พี่เจมส์ยืนทำไมวะwhat happened เขาก็บอกว่า yeah I couldn't really sleep แต่เราก็ไม่ได้พูดเนี่ยว่าแบบเราเห็นกันจริงๆก็แบบyeah แบบก็นอนไม่ค่อยหลับแต่ไม่กล้าพูดตรงนั้นไงแล้วพอเวลาเข้าโลปุ๊บ yeah น่าจะเหมือนได้รู้สึกอะไรสักอย่างพี่เจนก็บอกว่าข้างในห้องมันจะมีที่เกี่ยวอะพวกที่แขวนเสื้อ พวกที่แขวนเสื้อ มันตรึมอันนี้ที่พี่เจมบอก โอ้ my god แต่ก็อาจจะแบบแค่มาเตือนว่าแบบให้ระวังตัวเฉยๆเพราะถ้าสมมติเขาจะมาทำร้ายอ่ะถ้าเขาแบบคิดแย่ๆกับเรา มันน่าจะมีเวรเขาสามารถทำร้ายเราเพราะผมเชื่อไม่ลบหลู่เลยไม่ลบหลู่ทุกครั้งที่จะไปต่างจังหวัดผมจะไหว้ก่อนที่จะเข้าห้องจริงๆนะก่อนเราไหว้เพื่อขอว่าไม่ได้มาทำอะไร รอดูเรื่องนั้นนะครับกลายเป็นโปรโมทเรื่องนี้ไปเลย โอมกระเดะครับ โอมาเกิด โอไม่ใช่โอมกระเดะอันนั้นหิวแล้ว ใช่ สุดยอดนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ของแต่ละคน คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าเป็นประสบการณ์ของเราที่3 คนและเรา2 คนก็ไม่เชื่อก่อน ใช่ มาเมืองไทยแล้วก็เชื่อคนนี้ก็น่าจะเชื่อตั้งแต่แรก สุดท้ายฝากหนังมีเดียอะไรสักอย่างที่ชอบมากที่สุด ลิงก็ดังเนาะมีชื่อเสียง ใช่ แต่ว่าこのぐらい水の底からอันนั้นน่ากลัวที่สุดดาร์กวอเตอร์ โอ้ คือตึกเก่ากว่านิดนึงข้างบนสุดดาดฟ้าจะมีเก็บน้ำใช่ไหมเพื่อทำให้น้ำเชื่อมกับทุกห้องเด็ก1 คนจะหลุดเข้ามาในน้ำแล้วก็เสียชีวิตหลายเดือนอยู่ดีๆก็ใช้ก็เลยก็จะก็อะไรของหนักแต่มันน่ากลัวมากน่ากลัวที่สุดจริงๆน่าจะอเมริการีเมคด้วย อเมริการีเมคด้วย Dark Water ลองดู3 โมงก็ได้เนาะใช่ reaction reaction ก็ดีเนาะเฮ้ยอเมริกาอย่างไง อเมริกามีเยอะมากแต่ที่ลุกเคยดูในเธียเตอร์เราก็ทำให้แบบกลัว ขอตามได้ไหม Paranormal มี paranormal ที่ดูในเธียเตอร์ Blair Witch ก็น่ากลัว ใช่มาจาก Conjuring Universe ก็คือ Insidious 2 ผมไปดูในเธียเตอร์หลังจากนั้นก็กลัวสักเดือนหนึ่ง
แล้วก็ Six Sense ก็คลาสสิกมาก Six Sense คลาสสิกมากแต่ Six Sense ไม่ได้ไม่ค่อยไม่เรียกว่า horror แต่ว่าเป็นเหมือน thriller thriller psychological ที่ดีมากๆ ชอบ Six Sense ดีมาก ผมชัตเตอร์กับร่างทรง ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ต้องไปดูน่าจะน่ากลัว อ๋อน่าจะดูอ่ะที่เป็นสุดท้ายที่เป็นใช่ไหมอุ้ยคนลุกปีเกาะหลัง ผมรู้สึกว่าทำดีมากครับ ใช่ พี่อนันต์เล่นเรื่อง Shutter ที่แบบว่าเขาถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วก็ปวดหลังเรื่อย นั่นแหละ ๆ แต่ต้องดู แล้วก็รังสอง ร่างทรงผมรู้สึกว่าผมอินร่างทรงมากกว่ามันเห็นทุกซีนทุกอย่างในป่าทุกอย่างเขาทุ่มจริงๆเนาะมันไม่ได้แบบจัมป์สแกร์แต่ ใช่ อินไซต์ของมันคือแบบโอ้ my god ก็น่าสนใจถ้าแบบว่าเราเป็น reaction video สามก่อน เกี่ยวกับดูหนัง horror สักเรื่องหนึงก็ ไม่เอา นี่ก็คือเรื่องผีวัฒนธรรม ไทยญี่ปุ่นอเมริกา ไทยญี่ปุ่นอเมริกันขอบคุณครับ เจอกันนะครับผม เจอกันครั้งหน้าครับ อุ้ย ฮะ ขั้นหลังมีใครบ้างระวังนะครับผม ระวัง คืนนี้ระวังนะครับ คืนนี้ระวังนะ อย่าลืมแปลงฟัง อย่าลืมแปรงฟัน อันนี้เราน่าจะอยู่ญี่ปุ่นอยู่ไหม ใช่น่าจะโอซาก้าอยู่ จะไปเจออะไรที่โอซาก้า อาจจะไปเจอ เรียกรีวิวให้ เช่น อาหาร อันนี้ไม่กลัวครับ ไม่กลัว ไม่กลัว ซูชิ ซูชิถ้ามีวาซาบิเยอะก็น่าจะกลัว น่าจะกลัว น่าจะกลัว ถ้าวาซาบิเยอะกว่า เยอะ ข้าว โอ้ยกลัวจริงๆนะเราต้องเล่านะถ้าเป็นแบบนี้ต้องเล่า ใช่ อืม ครับ3 2 1